บทที่ 10 Additive Manufacturing 3D Printing สำหรับบทนี้จะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในยุค Industry 4.0 นั่นคือการพิมพ์ 3 มิติหรือ 3D Printing 3D Printing คืออะไร 3D Printing คือกรรมวิธีการผลิตชิ้นส่วน 3D โดยวิธีการที่เรียกว่า Additive คือสร้างทีละชั้นตามที่กำหนดโดยโมเดล 3D ด้วยเหตุนี้การผลิตโดยใช้ 3D Printing มีชื่อเรียกอีกอย่างว่า Additive Manufacturing การทำ 3D Printing ทำได้อย่างไรเทคนิคการทำจะต้องมีโมเดล 3D ที่เป็นแบบมีอุปกรณ์พิมพ์ 3D และมีวัสดุที่ใช้เป็นเนื้อของชิ้นงาน 3D การพิมพ์จะพิมพ์ทีละชั้นหรือกัดเซาะทีละชิ้นโดยวิธีการที่สร้างแต่ละชิ้นแบบหลักๆ 3 วิธีได้แก่วิธี FDM Fused Deposition Modeling วิธี SLS Selective Laser Sintering วิธี SLA Stereolithography ประเภทของ Additive Manufacturing การสร้างแบบ 3D นั้นทำได้ 7 แบบหลักๆ ดังนี้ 1. Extrusion Deposit 2. Powder Bed Fusion 3. Wet Photo Polymerization 4. Material Jetting 5. Binder Jetting 6. Sheet Lamination 7. Directed Energy Deposition ซึ่งแต่ละแบบขออธิบายสั้นๆพอสังเขปเพื่อเป็นการเข้าใจเบื้องต้นดังนี้ 1. Extrusion Deposit Extrusion Deposit หรือ Fused Deposition Modeling FDM เป็นวิธีที่ใช้กันมากสำหรับสร้างต้นแบบจาก 3D โดยต้นแบบจะสร้างเป็นชั้นๆโดยใช้เทอร์โมพลาสติกเช่น ABS เทอร์โมพลาสติก โพลียูรีเทนและอื่นๆซึ่งใช้สร้างต้นแบบชิ้นส่วนต่างๆในอุตสาหกรรมการแพทย์ยานยนต์และอื่นๆการสร้างแต่ละชั้นของต้นแบบทำได้โดยใช้หัวฉีดสารวัตถุที่หลอมเหลวแล้วกลายเป็นชั้นและตัวแพลตฟอร์มก็ค่อยๆเลื่อนต่ำลงเพื่อทำชั้นถัดไป 2. Powder Bed Fusion Powder Bed Fusion เป็นกระบวนการที่ใช้บ่อยในระบบ 3D Printing ซึ่งมีรูปแบบหลากหลายเช่น Direct Metal Laser Sintering DMLS Electron Beam Melting EBM Selective Heat Sintering SHS Selective Laser Melting SLM Selective Laser Sintering SLS พื้นฐานของวิธีนี้คือใช้แสงเลเซอร์ในการหลอมหรือหลอมรวมวัสดุผงเข้าด้วยกันในการสร้าง 3D ก็ทำเป็นชิ้นๆจากชิ้นที่เป็นฐานแล้วมีการโรยผงวัสดุแล้วใช้แสงเลเซอร์ในการสร้างสไลด์ 3D ชิ้นที่ 1แล้วมีการโรยผงวัสดุและก็สร้างชิ้นที่ 2จนได้แบบ 3D Powder Bed Fusion แบบ Selective Laser Sintering ถูกคิดค้นในช่วงทศวรรษ 1980 ที่มหาวิทยาลัยเท็กซัสแห่งเมืองออสติน สหรัฐอเมริกาการสร้างต้นแบบใช้วัสดุเช่นโลหะโพลิเมอร์ไนลอนในรูปแบบเป็นผง 3. Wet Photo Polymerization วิชาการสร้างต้นแบบ 3D แบบนี้ใช้ของเหลวโพลิเมอร์เรซินโดยมีแสง UV ในการทำให้โพลิเมอร์เรซินเหลวแข็งเป็นชั้นๆในการสร้างนั้นตัวฐานจะค่อยๆจมลงให้มีของเหลวคลุม1ชั้นแล้วแสงเลเซอร์หรือของเหลวแข็งตัวตามโครงสร้างของสไลด์ 3D ที่จะต้องสร้างณจุดนั้น 4. Material Jetting วิธีการ Material Jetting สร้างต้นแบบ 3D เชิงชีวภาพเดียวกับการพิมพ์อิงค์เจ็ตโดยการพ่นวัสดุบนแพลตฟอร์มตามแบบสไลด์ 3D ทั้งแบบพ่นต่อเนื่องหรือพ่นแบบ Drug on Demand DOD วัสดุเหลวเพื่อพ่นไปบนแพลตฟอร์มแล้วก็จะแข็งตัว
โดยมีการใช้แสง UV ช่วยให้แข็งตัววัสดุที่ใช้จะเป็นสารโพลิเมอร์หรือขี้ผึ้ง 5. Binder Jetting วิธีการสร้างต้นแบบ 3D แบบนี้ใช้วัสดุ 2 ชนิดวัสดุผงและวัสดุไบเดอร์จะเป็นของเหลวหัวฉีดจะวิ่งตามแกน x และ y พ่นวัสดุผงให้เป็นชั้นตามรูปแบบที่กำหนดโดยสไลด์ 3D แล้วก็จะเคลือบไบเดอร์แล้วจากนั้นแพลตฟอร์มก็จะเลื่อนต่ำลงอีก1ชั้นเพื่อทำชั้นถัดไป 6. Sheet Lamination กระบวนการผลิตต้นแบบ 3D นี้จะใช้กระบวนการ Ultrasonic Additive Manufacturing และ Laminated Object Manufacturing UAM ใช้แผ่นฟิล์มริบบอนหรือแผ่นโลหะและเชื่อมติดด้วย Ultrasonic Welding กระบวนการนี้ยังต้องใช้เครื่องกลึง CNC ในการขจัดส่วนที่ไม่ใช้กระบวนการ LOM จะคล้ายกันแต่ใช้ชิ้นของกระดาษกาวแทนที่การเชื่อมผลงาน 3D จากวิธี LOM มักใช้เพื่อทำต้นแบบที่สวยงามและไม่ใช้เป็นต้นแบบทำโครงสร้างชิ้นส่วน 7. Directed Energy Deposition วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ซับซ้อนมีวิธีการหลายแบบเช่น Laser Engineer Net Shaping Directed Light Fabrication Direct Material Deposition 3D Layer Cladding วิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้ในการซ่อนและเพิ่มวัสดุในชิ้นส่วนที่มีอยู่แล้วความจริงแล้ววิธีการนี้ก็เหมือนวิธี Material Extrusion เครื่องพิมพ์ CDC จะใช้หัวฉีดติดตั้งบนแขนหลายแกนที่จะพ่นวัสดุบนพื้นผิวหัวพ่นวิ่งได้หลายทิศทางวัสดุที่พ่นให้บนผิวจะถูกหลอมด้วยแสงเลเซอร์วิธีการนี้ใช้วัสดุที่เป็นผงโลหะหรือเส้นโลหะแต่ก็ใช้วัสดุโพลิเมอร์ 3D Model Creation ในการสร้างต้นแบบ 3D สำหรับการพิมพ์ 3D นั้นเราต้องใช้ซอฟต์แวร์หลายตัวอย่างต่อไปนี้เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้กันทั่วไป 3D Scanner CAD Computer Aided Design Software Visualization Software STL Stereolithography หรือ File Format ที่ใช้กับ Stereolithography CAD Software ในการสร้างต้นแบบ 3D ไฟล์แบบนี้ใช้การแพร่หลายในงาน Rapid Prototyping และงาน 3D Printing และงาน Computer Aided Manufacturing CAM 3MF 3D Manufacturing Format คือ 3D Printing Format เพื่อให้งานออกแบบสามารถส่ง 3D แบบเที่ยงตรงเต็มร้อยไปยังกับงานอื่นระบบอื่นบริการอื่นและเครื่องพิมพ์สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมจาก www.3mf.io